สวัสดีครับผมภูเขาจาก The Column Team นะครับก็วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ YouTube Channel ของเรา The Column Menswear วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ matching necktie นะครับ pattern ต่างๆว่าควรจะ matching ยังไงกับเสื้อสีพื้นหรือเสื้อที่เป็นลายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผู้ชายหลายท่านก็ยังกังวลอยู่กับการที่จะ matching necktie ที่เป็นลายต่างๆกับเสื้อที่ไม่ใช่สีพื้นนะครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องการ matching ว่าควรจะอะไรยังไงนะครับเพราะว่าการจับคู่สีหรือว่าการนำไอเทมมา mix and match กันเนี่ยมันก็ไม่มีกฎตายตัวครับก็ขอให้เชื่อตัวเองไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ดูภาพรวมของมันว่ามันออกมาเป็นยังไงครับก็สำหรับเนคไทที่เป็นแพทเทิร์นนะครับหรือเป็นลายปริ้นต่างๆเนี่ยก็จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องแมทช์เฉพาะกับเสื้อสีพื้นเท่านั้นนะครับก็มันสามารถตัวเนคไทที่เป็นสีลายเนี่ยก็สามารถแมทช์กับเสื้อที่เป็นลายสไตรป์ได้หรือสูทที่เป็นลายสไตรป์ได้เหมือนกันนะครับครับก็The Column Teamนะครับก็ขอเสนอแนวทางการแมทชิ่งเนคไทนะครับกับเสื้อแบบต่างๆแล้วก็แจ็คเก็ตแบบต่างๆกับของชิ้นเดิมเนคไทเดิมๆเสื้อเดิมที่คุณผู้ชายมีเนี่ยให้เป็นการแมทช์ใหม่ๆที่คุณผู้ชายบางทีอาจจะไม่กล้าในการจับมาใส่คู่กันนะครับวันนี้ก็ขอเสนอแนวคิดในการนำของชิ้นต่างๆมาแมทช์ mix and match กันคำแนะนำแรกนะครับก็ไม่อยากจะให้มองแค่เสื้อเชิ้ตกับเนคไทนะครับแต่อยากจะให้มองทั้งแจ็คเก็ตหรือว่ามองทั้งถุงเท้าหรือว่ารองเท้าด้วยนะครับให้มองภาพรวมองค์ประกอบรวมของเราว่าวันนี้เราใส่ชุดนี้ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับให้เชื่อความรู้สึกตัวเองมากๆนะครับก็ไม่อยากจะให้ยึดติดกับวิดีโอนี้มากเกินไปก็ให้รู้สึกว่าเราผูกอันนี้ออกมาแมทช์กับแจ็คเก็ตนี้หรือว่าลุคนี้เนี่ยมันออกมาเป็นยังไงนะครับให้เชื่อความรู้สึกตัวเองให้เชื่อประสบการณ์ตัวเองการแต่งกายเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับของตัวเองว่าเราแต่งออกมาเนี่ยเรามั่นใจไหมในการที่จะใส่ชุดนี้ออกไปจากบ้านแล้วให้คนได้เห็นเราในชุดนี้นะครับผมก็อยากให้เชื่อตัวเองมากๆครับผมครับก็จะพูดถึงเรื่อง pattern plane ก่อนนะครับก็อย่างแรกก็อาจจะเป็น same pattern แล้วก็ different scale นะครับก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ามันยากเหลือเกินในการที่จะนำลายสไตรป์ต่างๆเนี่ยมาใส่ด้วยกันเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันก็ลองดูนะครับสำหรับผู้ชายที่มีเสื้อเชิ้ตที่เป็นลายแพทเทิร์นนะครับอาจจะเป็นสไตรป์ทีหน่อยเป็น pencil stripe ก็ตามหรือจะเป็น pin stripe อะไรก็ตามที่เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับลองเอามาแมทช์กับเนคไทที่ลายสไตรป์เหมือนกันแต่ว่าลองเลือกสไตรป์ที่มันใหญ่กว่าไม่ถี่เท่ากับเสื้อเชิ้ตนะครับก็เป็นอะไรที่แมทช์ออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับลายเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นคืออาจจะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันก็คือเป็นสไตรป์เหมือนกันแต่ว่าสเกลเนี่ยก็คือให้มันต่างกันนะครับเสื้ออาจจะเป็นสไตรป์ที่แบบน้อยหน่อยแต่ว่าเนคไทอาจจะเว้นให้ห่างหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คำว่า same pattern different scale เนี่ยก็ผมว่ามันก็บ่งบอกทุกอย่างแหละว่าเป็นแพทเทิร์นเดียวกันได้แต่ว่าสเกลเนี่ยก็คืออาจจะต่างกันความห่างความถี่ของลายสไตรป์เนี่ยถ้ามันห่างกันเนี่ยก็ลองเอามาแตกดูผมว่าได้เหมือนกันนะครับเอามา mix and match ดูสุดท้ายมันจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบลามเยอะเกินไปอะไรขนาดนั้นนะครับก็อาจจะลองใส่แล้วส่องกระจกที่บ้านดูก็ได้นะครับผมครับตัวอย่างการแมทช์เนคไทที่เป็นแพทเทิร์นต่างๆนะครับที่เอามาให้ดูเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นชิฟแซงโลฮองนะครับก็วันนี้เขาจะใส่ในภาพเนี้ยก็จะใส่เสื้อเชิ้ตที่เป็นลายสไตรป์นะครับแต่ว่าแพทเทิร์นเนคไทของเขาเนี่ยเป็นสไตรป์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสเกลที่มันใหญ่กว่านะครับรวมไปถึงถ้าสังเกตดีเนี่ยจะเห็นแจ็คเก็ตที่เป็นลายสไตรป์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสไตรป์ที่แบบเป็นเล็กๆเลยขีดเล็กๆเลยนะครับแต่ว่ามีความเว้นห่างไว้พอสมควรนั้นจะเห็นว่าในลุคเนี่ยชิฟแซงโลฮองเนี่ยก็คือจะใส่แพทเทิร์นนี้นะครับที่เป็นสไตรป์เนี่ยเหมือนกันหมดทั้งแจ็คเก็ตเสื้อแล้วก็เนคไทนะครับแต่ว่าก็แมทช์ออกมาได้ดีโดดเด่นแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันรู้สึกผิดแปลกแผนไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการแมทช์แพทเทิร์นต่างๆนะครับที่จะเป็นเขาเรียกว่า same pattern different scale นะครับผมครับก็มาถึงการจับคู่ที่2เนี่ยก็จะเป็นการจับคู่ที่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบในการจับคู่ของเนคไทหรือว่าเสื้อหรือว่าองค์ประกอบต่างๆนะครับกับลูกนี้มากที่สุดนะครับก็different pattern same scale นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราค่อนข้างผมส่วนตัวเองชอบการแมทช์แบบนี้นะครับผมก็จะพูดถึงลุคโดยรวมนะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเราจะเลือกเสื้อเชิ้ตนะครับก็ส่วนมากเนี่ยผมก็จะเลือกเสื้อเชิ้ตนะครับที่เป็นลายสไตรป์นะครับแต่ว่าเนคไทเนี่ยก็จะเป็นลายพริ้นต์ต่างๆ
หรืออาจจะเป็นดอทหรืออะไรต่างๆนะครับที่มาแมทช์คู่กับเสื้อเชิ้ตที่เป็นสไตรป์เนี่ยคือมันคนละแพทเทิร์นแต่ว่าสเกลเนี่ยมันจะพอกันก็คือสเกลเนี่ยที่เสื้อเชิ้ตที่เป็นลายสไตรป์ทีเนี่ยเราก็จะมีลายปริ้นของเนคไทเนี่ยเข้ามาแมทช์กันที่ก็เป็นลายทีเหมือนกันไม่ได้แบบเว้นห่างกันมากฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าสเกลเนี่ยมันจะพอๆกันแต่ว่าคนละแพทเทิร์นกันนะครับก็นี้ก็เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบที่จะโดยส่วนตัวเนี่ยชอบนำพวกเนคไทที่เป็นปริ้นเนี่ยมาแมทช์กับเสื้อที่มันเป็นลายสไตรป์นะครับก็นี้ก็เป็นอะไรที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับส่วนการจับคู่อันต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ Very Small Pattern นะครับ At the Big One นะครับก็ความหมายของมันนะครับก็คือก็จะเห็นว่าแจ็คเก็ตที่ใส่เนี่ยก็จะเป็นแจ็คเก็ตที่เป็นเกรนเช็คที่เป็นลายถี่มากๆเลยนะครับกับตัวเนคไทเนี่ยก็จะเห็นว่าเนคไทเนี่ยเป็นลายที่ค่อนข้างห่างนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรานำมา mix and match ด้วยกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความบาลานซ์ไม่มีอันไหนเยอะไปไม่มีไหนน้อยไปเพราะว่าหนึ่งน้อยอันนึงมันห่างแล้วอีกอันนึงมันถี่แล้วฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรที่รู้สึกติดขัดอะไรในลุคนี้นะครับผมก็มาถึงคำแนะนำสุดท้ายนะครับการจับคู่อันนี้เขาเรียกว่าโทนออนโทนนะครับก็เป็นการจับคู่ที่ผมคิดว่าส่วนตัวผมคิดว่ามันค่อนข้างยากเหมือนกันสำหรับผมนะครับก็บางทีเนี่ยอยากจะให้ดูที่คอมบิเนชันของสีของเนคไทกับเสื้อเชิ้ตเนี่ยบางทีทำให้หลายคนเนี่ยมองข้ามการแมทช์ที่มันกลมกลืนขนาดนี้นะครับแต่จริงๆถ้าเกิดทำให้มันถูกที่ถูกเวลานะครับจริงๆก็จะเป็นอีกหนึ่งมิติที่บางทีมันก็สามารถ mix and match ออกมาให้มีลุคใหม่ๆได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับผมเนี่ยโทนยากจริงฉะนั้นผมก็จะไกด์ว่าบางทีเนี่ยคนมักจะมองข้ามในเรื่องของ texture หรือว่า texture ต่างๆนะครับของเสื้อผ้าอย่างเช่นเสื้อเนี่ยเป็นสมมติว่าใส่เสื้อเป็นบอร์ดคลอธหรือว่าใส่เสื้อที่เป็นแชมเบรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยเราสามารถเล่นเนคไทที่เป็นคนละ texture กับเสื้อได้อย่างเช่นเนคไทที่เป็นเนคไทที่เป็นนิทหรือว่าเป็นแกนาดีนหรือว่าเป็นผ้าวูลอะไรเงี้ยที่ใส่ออกมาเนี่ย texture มันคนละ texture กับเสื้อเชิ้ตหรือว่ากับแจ็คเก็ตเองก็ตามนะครับก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราจะมองข้ามอิเลเมนต์ของมันไปเราจะมองแต่สีของมันว่าสีนี้ควรสีนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยความหยาบของมันความเงาของมันหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้การแต่งตัวของเราเนี่ยค่อนข้างมีมิติก็คือไม่ใช่ว่าจะสีเดียวกันหมดแต่ว่า texture เนี่ยเป็นเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะอาจจะสามารถแมทช์เสื้อที่เป็นออกซฟอร์ดที่เป็นมีเนื้อค่อนข้างหยาบหน่อยกับเนคไทที่เป็นซิลค์ที่เป็นผ้าไหมที่ค่อนข้างมีความมันวาวหน่อยอย่างนี้ก็ได้ที่เราก็จะเห็นอย่างตัวอย่างที่เรานำมาเสนอเนี่ยครับก็เสื้อเนคไทแล้วก็แจ็คเก็ตเนี่ยเป็นเนื้อคนละเนื้อกันเลยฉะนั้น texture ของแต่ละผ้าเนี่ยก็สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น texture เดียวกันนะครับก็จะทำให้เรามีมิติในการแต่งตัวมากขึ้นเพราะว่ายังไงเนี่ยโทนออนโทนมันก็เป็นสีเดียวกันอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยพอเอา texture ของเนื้อผ้าเข้ามาเล่นเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีมิติการแต่งกายเราจะไม่ดูน่าเบื่อแล้วก็ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับผมครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ไกด์นะครับที่เราจะแนะนำให้ผู้ชายสำหรับใครเนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ก็คอยนำaccessory หรือว่าเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าผู้ชายเนี่ยนำออกมา mix and match กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับบางทีอาจจะได้ลุคใหม่ๆที่ยังไม่เคยลองมาก่อนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมขอบพระคุณที่คอยติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนะครับก็สำหรับ The Decorum นะครับเรากำลังจะเปิดสาขาใหม่ที่สิงคโปร์นะครับใครที่ยังเพิ่งอัปโหลดคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองติดตามดูนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณที่คอยสนับสนุน The Decorum มาตลอดนะครับเราก็จะพยายามทำคอนเทนต์หรือว่าข้อมูลใหม่ๆสดๆใหม่ๆเนี่ยมานำเสนอให้คุณผู้ชายข้อมูลต่างๆที่อาจจะไม่เคยได้รู้หรือว่ายังขาดข้อมูลต่างๆอยู่เราก็จะคอยนำมาให้ได้รับรู้ก็ขอบพระคุณที่คอยติดตาม The Decorum Menswear มาตลอดนะครับผมขอบพระคุณครับ